คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์แนวทางเทคนิคเทรดสั้น Multi Time Frame โดยหาจุดโครงสร้าง5นาทีและคอนเฟิร์มเข้าเทรดใน Time Frame 1นาทีอย่างง่ายๆที่สามารถทำกำไรได้จริงอันนี้คือผลงานล่าสุดบวกกำไรมา130กว่าเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,200 กว่าบาทกับอัตราวินเรทที่ค่อนข้างสูงกว่า 80% เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับโดยก่อนอื่นหลังจากที่เพื่อนๆกดลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลรหัสผ่านให้เรียบร้อยเมื่อล็อกอินมาครั้งแรกก็จะเจอลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานผ่านมือถือก็สามารถเทรดได้เหมือนกันก็จะมีในส่วนของแอป Olimtrade นะสามารถโหลดผ่าน App Store แล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เหมือนกันเลยสำหรับการตั้งค่าและอินดิเคเตอร์เมื่อเปิดมาครั้งแรกให้มาเลือกตรงนี้จากแผนภูมิพื้นที่ให้เปลี่ยนเป็นกราฟแท่งเทียนแล้วก็มาเปลี่ยนตรง5วินาทีให้เป็น 5M ก็คือเราจะใช้ Time Frame 5นาทีเป็นหลักนั่นเองแล้วให้เพื่อนๆมาเลือกตรงการวิเคราะห์เชิงเทคนิคแล้วเลือกอินดิเคเตอร์เลื่อนลงมาหาซิกแซกกดติ๊กเข้าไป2ทีมาหน้าการตั้งค่าเพื่อนๆจะเห็นค่ามาตรฐานก็จะเปลี่ยนค่าแรกเดฟจาก10เป็น5ส่วนค่าที่2จะใช้ตามเดิมเลยแล้วก็สีก็จะไม่เปลี่ยนนะก็จะใช้เป็นสีเดิมนี้เลยแค่นี้ก็เป็นการเซตติ้งกราฟแล้วก็อินดิเคเตอร์ที่จะใช้ในการเทรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้ว่า Olimtrade ทำกำไรได้อย่างไรเดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆแบบนี้ก็คือ Olimtrade เป็นแพลตฟอร์มที่เทรดได้หลากหลายอย่างแต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเน้นไปที่รูปแบบ FTT นะครับหรือว่า Fixed Time หรือว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักนะครับก็จะเป็นการเทรดสั้นเป็นหลักนั่นเองนะก็คือเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับว่าอีก1นาทีข้างหน้ากราฟนะครับจะมีราคาสูงขึ้นหรือว่าราคาต่ำลงมากว่าในราคาปัจจุบันยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้นะผมจะคาดการณ์ว่าอีก1นาทีข้างหน้ากราฟจะวิ่งขึ้นสูงกว่าในราคาปัจจุบันก็แค่กดซื้อขึ้นแล้วก็รอระยะเวลาวิ่งให้ครบ1นาทีอย่างอันนี้ผมกดซื้อขึ้นตรงจุดนี้แล้วราคากำลังวิ่งขึ้นไปจบบริเวณจุดนี้แบบนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ถูกต้องนะครับก็จะได้กำไรมานั่นเองแต่ถ้าราคาวิ่งลงมาต่ำกว่าจุดที่ผมซื้อนี้นะครับผมก็จะมีผลขาดทุนนั่นเองซึ่งก็สามารถทำกำไรได้ทั้ง2ทางเลยนะครับไม่ว่าจะกดซื้อขึ้นหรือว่ากดซื้อลงนั่นเองนะฮะโดยสำหรับการทำกำไรนะครับสังเกตเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับตอนนี้กราฟนะครับให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 80% ถ้าสมมุติว่าเรากำหนดเงินลงทุน10เหรียญนะครับก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่8เหรียญถ้าเราคาดการถูกต้องนะครับเราก็จะได้กำไร8เหรียญบวกกับเงินลงทุนเรา10เหรียญนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราคาดการผิดนะครับก็จะเสียเงินลงทุนหรือว่าขาดทุนไป10เหรียญนั่นเองซึ่งผลตอบแทนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับก็จะให้ผลตอบแทนที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับวันและเวลาแต่ละช่วงของกราฟตัวนั้นนั่นเองนะฮะโดยทีนี้ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจโครงสร้างของกราฟขั้นเบสิกกันก่อนซึ่งง่ายๆเลยเพื่อนๆดูภาพนี้ประกอบโครงสร้างตลาดมีแค่3อย่างก็คือรูปแบบเทรนขาขึ้นขาลงและช่วงไซด์เวย์โดยเทคนิคในวันนี้ก็จะใช้เทรดแค่รูปแบบตามเทรนก็คือรูปแบบอัพเทรนขาขึ้นและรูปแบบดาวเทรนขาลงส่วนช่วงของไซด์เวย์จะไม่ใช้เทรดนะครับอันนี้เราทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนเนาะเรามาดูแพทเทิร์นอัพเทรนเทรดขาขึ้นกันก่อนโดยผมจะแบ่งออกเป็น2สเต็ปหลักๆก็คือสเต็ปที่1นะผมก็จะใช้ในส่วนของ Time Frame M5 นะหรือว่า5นาทีนั่นเองนะครับในการมองหาจุด Break of Structure โดยจะใช้ซิกแซกเข้ามาช่วยในการดูโครงสร้างสวิงของกราฟล่าสุดนั่นเองเหมือนในตัวอย่างนี้เมื่อกราฟขึ้นไปสามารถชนะสวิงก่อนหน้าโดยเน้นที่เนื้อเทียนผมก็จะมองเป็น break of structure หรือว่ามีอาการบอสเป็นที่เรียบร้อยโดยจะเน้นหาจังหวะ follow by ตาม up trend ขึ้นไปนะครับผมให้ทิกนิดนึงนะสำหรับในส่วนของการดูสวิงโครงสร้างของกราฟเราไม่ต้องดูย้อนหลังไกลเกินนะเอากราฟปัจจุบันเป็นหลักนะครับโดยดูแค่ 5-6 สวิงย้อนหลังของแนวซิกแซกให้มองเป็นรูปแบบเทรนก็พอนะฮะเหมือนกับในตัวอย่างนี้เมื่อเราได้ในส่วนของโครงสร้างใน5นาทีแล้วเรามาดูในส่วนของสเต็ปที่2ย่อลงมาที่ Time Frame M1 นะครับหรือว่า Time Frame 1นาทีเพื่อดูโครงสร้างย่อยของกราฟณช่วงนี้นะครับแล้วก็จะหาจุดคอนเฟิร์มเข้าเทรดโดยจะใช้ฟิโบเข้ามาช่วยหาคีย์เลเวลตรง 61.8 หรือ 0.618 เป็นจุดที่กราฟมักเด้งแล้วถ้าจุด Key Level มีในส่วนของ Order Box หรือว่า FVG ประกอบด้วยจะช่วยให้แข็งแรงมีโอกาสเด้งกลับตัวได้สูงถึง 80% อย่างในช่วงนี้โครงสร้างกราฟจากสวิงซิกแซกทำจุด Low และ High จะใช้ฟิโบตีจากจุดต่ำสุดลากขึ้นไปหาจุดสูงสุดจะได้จุดรอคอย Key Level
0.618 แล้วก็มีในส่วนของ Order Box ประกอบด้วยก็รอให้กราฟย่อลงกลับมาลักษณะแบบนี้เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับเราสามารถกดเข้าออเดอร์ได้เลยหรือจะ pending order นะฮะหรือไม่ถ้าเพื่อนๆเฝ้าหน้าจออยู่นะครับก็รอให้จบแท่งนะครับแล้วก็ค่อยกดเทรดขึ้นไปในแท่งถัดไปได้เลยโดยกำหนดระยะเวลาเทรดนะ2 นาทีขึ้นไปก็จะได้ผลลัพธ์แบบในตัวอย่างนี้ถ้าเรากดตรง Key Level 0.618 สุดท้ายกราฟก็มีโอกาสขึ้นไปปิดสูงกว่าจุดที่เราเข้าเทรดได้นะฮะโดยถ้าเกิดว่ามี Order Box ประกอบด้วยแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้แข็งแรงและมีโอกาสเด้งกลับตัวได้ถึง 80% นะครับอย่างที่ได้บอกไปเนาะหลังจากนั้นเมื่อกราฟทำจุดสูงสุดขึ้นไปเรื่อยๆเราก็สามารถวางฟิโบตามเพื่อหาจุดเข้าเทรดตรงKey Level ตามขึ้นไปเรื่อยๆลักษณะนี้ก็อาจจะจบงานในคู่เดียวเลยก็เป็นได้ถ้ารูปแบบเทรนชัดเจนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูไปถึงช่วงใกล้ท้ายคลิปนะฮะในการเทรดออเดอร์จริงๆก็จะได้เห็นการหาจุดเข้าเทรดตามเทรนเรื่อยๆในคู่เดียวแบบนี้ได้อย่างชัดเจนเลยโดยก็มีข้อระวังคือจุดสิ้นสุดของเทรนไม่ใช่ว่าเราสามารถวางจุดฟิโบตามขึ้นไปได้เรื่อยๆเสมอไปโดยจะสังเกตง่ายๆก็คือรูปแบบกราฟนะครับมักจะทำสวิงไฮที่พอๆกันเนื้อเทียนไม่สามารถเบรกทะลุสวิงก่อนหน้าได้แบบนี้มักจะมีโอกาสที่กราฟอาจจะไม่สามารถไปต่อได้และมีสิทธิ์กลับตัวลงมาได้สูงนะฮะเหมือนกับในตัวอย่างนี้นะครับไม่สามารถขึ้นไปต่อได้แล้วก็มีการลงมาเพื่อพักตัวดังนั้นเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้เราก็ควรเปลี่ยนคู่เทรดแล้วหาเซตอัพใหม่ในการเทรดแทนนะครับสำหรับแพทเทิร์นเทรดขาลงก็เหมือนกันเลยใช้2สเต็ปหากราฟวิเคราะห์เทรดสเต็ปที่1นะครับเปิดกราฟมาเราอยู่ใน time frame 5 นาทีเพื่อที่จะมองหาในส่วนของจุด break of structure โดยจะใช้ซิกแซกดูโครงสร้างสวิงของกราฟล่าสุดเหมือนในตัวอย่างนี้เมื่อกราฟทะลุลงไปสามารถชนะสวิงก่อนหน้าโดยเน้นที่เนื้อเทียนผมก็จะมองเป็น break of structure หรือว่าบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยจะเน้นหาจังหวะ follow sell ตามดาวเทรนลงไปนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของสเต็ปที่2ก็จะย่อ time frame มาที่ในส่วนของ M1 นะหรือว่าจะใช้1 นาทีเพื่อดูโครงสร้างย่อยนะครับแล้วก็จะหาจุด confirm เข้าเทรดนะฮะโดยที่ก็จะใช้ในส่วนของ Fibo เข้ามาช่วยหาจุด Key Level ตรง 0.618 แล้วก็ถ้าเกิดว่าในส่วนของจุด Key Level มี Order Box แล้วก็ FVG ประกอบด้วยจะยิ่งดีเลยนะจะช่วยให้โซนนั้นมีความแข็งแรงและก็มีโอกาสที่กราฟมาเทสแล้วกลับตัวได้สูงถึง 80% เลยอย่างในช่วงนี้โครงสร้างจากสวิงซิกแซกทำจุด High และจุดโลถ้าเป็นขาลงนะจะมองในส่วนของสวิงด้านบนลงมาด้านล่างล่าสุดนะครับแล้วก็ใช้ฟิโบจากสวิงไฮลากลงมาหาสวิงโลจะได้จุดรอคอย Key Level 0.618 แต่จุดนี้ไม่ได้มี Order Box แต่มีในส่วนของโซน FVG ด้านบนแบบนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้รอให้กราฟเด้งกลับมาเทสเราสามารถ pending order ไว้ได้เลยหรือถ้าเฝ้าจออยู่รอมาเทส Key Level แล้วรอปิดแท่งก็สามารถกดเข้าไปในแท่งถัดไปได้เลยนะครับโดยกำหนดระยะเวลาเทรด2 นาทีขึ้นไปก็จะได้ผลลัพธ์แบบในตัวอย่างนี้ถ้าเรากดตรง Key Level 0.618 พอดีสุดท้ายนะครับกราฟก็ยังมีโอกาสที่จะลงมาปิดต่ำกว่าจุดที่เราเข้านะฮะหลังจากนั้นก็เราจะไม่ใช้จุด Key Level เดิมเทรดอีกนะครับรอให้กราฟเซตตัวเบรกโครงสร้างลงมาต่ำกว่าจุดสวิงก่อนหน้าเราถึงจะเซตฟิโบหาจุด Key Level ตามเทรนเทรดลงต่อได้นะครับถ้ากราฟทำจุดสวิงโลต่ำไปเรื่อยๆเราก็สามารถลากฟิโบตามไปได้เลยดูจากจุดสวิงซิกแซกแล้วก็มารอตรงจุด Key Level เหมือนเดิมถ้ากราฟขึ้นมาเทสไม่ผ่านก็กด follow sell ลงในแท่งถัดไปได้เลยก็กราฟ1คู่นะครับถ้าเกิดว่าทำเซตอัพสวิงสวยๆอาจจะหาจังหวะ follow sell ได้ 3-4 ออเดอร์พีคสุดที่ back test มานะครับได้ถึง6 ครั้งในคู่เดียวเลยแต่ก็ต้องรอเซตอัพสวิงสวยๆถึงจะสามารถเทรดตามได้แต่ถ้าในส่วนของสวิงนะครับทำจุดสิ้นสุดของเทรนนะครับก็คือไม่สามารถทำสวิงโลต่ำลงไปได้หรือว่าวิ่งอยู่ในกรอบนานๆนะครับเราก็อาจจะต้องพิจารณาหาคู่เทรดใหม่แทนนะครับยังไงเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์จริงๆในการเข้าเทรดกันเลยสำหรับจังหวะนี้อยู่ในคู่ GBP USD เปิดกราฟมาสเต็ปแรกเรามาดูในส่วนของ time frame 5 นาทีกันก่อนผมก็เห็นกราฟเกิดการ break of structure ปิดเนื้อแท่งเขียวขึ้นมาได้นะครับโดยจุดที่ break ขึ้นมาเนี่ยผมก็ดูจากสวิงปลายไส้ก่อนหน้า
ทีนี้สเต็ปที่ 2 ย่อไปหาโครงสร้างย่อยใน M1 นะครับเพื่อดูว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นนะซึ่งช่วงนี้นับกราฟก็มีการทำโครงสร้างที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของฟิโบเข้ามาช่วยนะครับโดยถ้ารูปแบบเป็นเทรนขาขึ้นนะเราก็จะตีจากจุดโลขึ้นไปหาจุดไฮแบบนี้ก็จะได้ในส่วนของคีย์เลเวลเป็นที่เรียบร้อยตรง 0.618 นะครับแล้วทีนี้กราฟก็ลงมาเทสจุด Key Level พอดีผมก็ทำการกดเทรดขึ้นไปทันที$50เพราะว่าในส่วนของจุด Key Level ตรงนี้นะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับก็จะมีในส่วนของ Order Box แล้วก็ FVG อยู่ด้วยดังนั้นคิดว่ามีโอกาสที่กราฟจะเด้งสูงมากนะครับก็เลยกด Follow Buy ขึ้นไปตามเงื่อนไขในการเทรดในส่วนของเทรนขาขึ้นนั่นเองโดยผมก็กำหนดระยะเวลาเทรดนะครับให้จบภายใน2 นาทีทีนี้เนี่ยหลังจากออเดอร์ที่แล้วกราฟก็สามารถเบรกทำจุดไฮที่สูงขึ้นมาได้ผมก็จะใช้ในส่วนของฟิโบนะครับตีหาจุด Key Level เหมือนเดิมเมื่อกราฟนะครับได้มีการย่อกลับมาเทสแล้วจังหวะนี้นะผมก็ค่อนข้างใจร้อนไปนิดนึงนะก็กดเข้าตรงเลเวล 0.5 นะครับหรือว่า 50% นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าแท่งแดงตรงนี้เนี่ยมีการกระชากลงมาแล้วนะครับมาเทสจุดนี้หรือว่าจุด 50% ตรงนี้แล้วมีการทิ้งไส้ไม่ผ่านนะครับผมก็เลยคิดว่าอาจจะมีสิทธิ์เด้งกลับไปก่อนที่จะถึง Key Level นะฮะแล้วก็เปิดแท่งถัดมานะครับก็มีการปิดเขียวด้วยดังนั้นผมก็เลยกดเทรดเข้าไป2 ออเดอร์เลยนะครับออเดอร์แรกเนี่ยก็ได้จุดที่ไม่ค่อยจะถูกใจนะผมก็เลยย้ำไปในออเดอร์ที่2นะครับก็$50เหมือนกันทั้ง2 ออเดอร์ในจังหวะนี้นะครับซึ่งมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะเพราะว่ากราฟนะครับยังไม่มาถึงจุด Key Level บางครั้งกราฟเนี่ยก็อาจจะมีการทะลุลงไปหา 61.8 เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดูรอลุ้นกันนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยผมก็เก็บสั้นๆเนาะออเดอร์แรกก็ตามแผน2 นาทีนะครับแล้วก็ออเดอร์ที่2นะครับก็กดไป1 นาทีโอเคยังสามารถชนะมาได้1 ออเดอร์แล้วเสมอไป1 ออเดอร์ถือว่าโชคดีมากๆหลังจากนั้นกราฟก็มีการลงมาเทสจุด 61.8 แบบนี้เลยแล้วก็มีอาการจริงๆก็คือมีการทิ้งไส้แปลว่าจุดนี้แหละก็คือของจริงที่กราฟอาจมีโอกาสเด้งขึ้นไปต่อโดยก็มีในส่วนของ FVG ประกอบด้วยแต่ก็เหมือนว่ากราฟเขามาใช้แล้ว1 ครั้งแต่ส่วนตัวนะผมก็ยังคิดว่ายังสามารถรับได้อยู่นะครับเพราะว่ากราฟช่วงนี้เนี่ยมีวอลลุ่มที่ค่อนข้างแรงนะในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับผมก็เลยรอดูแท่งนี้ลงมาเทสปุ๊บแล้วก็มีการรีเจ็คก็กดเข้าทันทีเลยแบบนี้ซึ่งหลังจากที่ผมกดขึ้นแล้วกราฟก็มีแรงซื้อเข้ามาสามารถเบรกทะลุขึ้นไปแบบนี้ได้เลยถือว่าได้จุดตามแผนเลยนั่นเองนะฮะโดยหลังจากนั้นเนี่ยกราฟก็มีการเบรกทะลุทำจุดไฮขึ้นไปต่อผมก็ตีในส่วนของฟิโบแล้วก็รอจุด Key Level เหมือนเดิมเลยโดยกราฟก็ลงมาจริงๆผมก็เห็นรีเจ็คนะแล้วก็มีการกดเข้าออเดอร์ทันทีก่อนจะถึง 61.8 หรือว่า 0.618 เพราะว่าช่วงนี้นะมีในส่วนของ Order Box ประกอบที่ค่อนข้างแข็งแรงเป็นแท่งแดงแท่งนี้แล้วแท่งถัดมาเกิดเป็นแท่งเขียว Imbalance แล้วก็มี FVG ด้วยถ้าเจอแบบนี้ผมก็จะให้เป็นโซน A บวกเลยกราฟมีโอกาสมาถึงแล้วก็เด้งสูงมากๆอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้นะครับกราฟก็มีการเด้งขึ้นเลยนะฮะซึ่งผมให้ทิกนิดนึงนะก่อนที่ผมจะกดเข้าจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูในส่วนของแท่งแดงแท่งนี้พยายามลงมาแล้วแต่ไม่สามารถลงมาต่อได้นะครับลงมาแล้วก็มีแรงดีดลงมาแล้วก็มีแรงดีดเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าติดในส่วนของโซนเนื้อเทียนแท่งนี้แล้วมีอาการรีเจ็คทิ้งไส้ขึ้นไปแบบนี้ด้วยดังนั้นช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่แรงซื้อจะมีเยอะกว่าแรงขายแล้วนั่นเองเหมือนกับในจังหวะนี้นะฮะที่เพื่อนๆเห็นผมเทรดน้อยเนี่ยจริงๆก็ถึงเป้าหมายแล้วนะครับแต่เห็นจังหวะนี้มันสวยเนาะก็เลยเอาเศษยอดเงินมากดนะครับจริงๆมันก็ไม่ค่อยสำคัญหรอกอยากให้พวกเราโฟกัสแล้วก็ทำความเข้าใจในส่วนของจุดเข้ามากกว่านั่นเองนะครับโอเคเรามาดูจังหวะแพทเทิร์นเทรดขาลงกันบ้างเนาะวันนี้มีแต่ขาขึ้นทางนั้นเลยก็สเต็ปแรกเลยนะเราจะมองในส่วนของ Time Frame M5 ก่อนนะครับผมก็เห็นกราฟมีการ Break of Structure แล้วปิดเนื้อแท่งแดงลงมาได้โดยจุดที่ Break เนี่ยเป็น Swing Low ด้านล่างเลยแบบนี้ถือว่ามีแรงขายเยอะมากๆ
ผมก็จะเน้นหาจังหวะในการกดเทรดลงนั่นเองทีนี้สเต็ปที่ 2ย่อไปหาโครงสร้างย่อยใน M1 แล้วก็ผมจะใช้ฟิโบมาช่วยหาจุด Key Level ถ้าขาลงนะฮะเราก็จะตีจากจุด High ลงไปหาจุด Low แบบนี้แล้วทีนี้กราฟก็ขึ้นมาเทสเรียบร้อยแล้วผมก็ทำการกดเทรดลงไปทันที$50อาจจะเร็วเป็นนิดนึงเพราะว่ากราฟวิ่งค่อนข้างแรงนะถ้ากราฟเกิดมีโซน Order Block แล้วส่งให้แท่งต่อมาเกิดเป็น Imbalance แท่งใหญ่ที่เกิด FVG ด้วยอาจจะมีโอกาสกลับตัวลงได้สูงก็เหมือนกับในจังหวะนี้ก็ตรงคอนเซปต์เลยนะฮะจริงๆผมก็รอตรง Key Level 61.8 นั่นแหละแต่กราฟมีการกระชากขึ้นมาแรงนะผมก็รอให้ใกล้ปิดแท่งแล้วก็กด follow ลงตามนะครับโดยก็กำหนดระยะเวลาเทรดให้จบ2นาทีก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้เลยนะครับซึ่งทุกอย่างนะครับก็เข้ากับเงื่อนไขแพทเทิร์นของการเทรดขาลงเลยนั่นเองนะฮะโอเคสรุปนะครับถ้าใครอยากลองใช้เทคนิคในวันนี้มีเพียงแค่2สเต็ปที่สามารถฝึกฝนทำตามกันได้สเต็ปที่1นะฮะเราก็ดูในส่วนของ time frame 5 นาทีก่อนนะครับซึ่งเราก็จะใช้มองหาจุด break of structure โดยใช้ซิกแซกในการดูโครงสร้างสวิงของกราฟล่าสุดเพื่อหารูปแบบของเทรนให้เจอก่อนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นสเต็ปที่2ย่อลงมาดู time frame M1 นะครับหรือว่า1นาทีเพื่อดูโครงสร้างย่อยจากซิกแซกแล้วหาสวิงของกราฟเพื่อคอนเฟิร์มหน้าเทรดนั่นเองโดยจะใช้ฟิโบเข้ามาช่วยหาจุด Key Level ตรง 61.8 หรือ 0.618 เป็นจุดที่กราฟมักจะกลับตัวและเด้งเป็นระยะสั้นๆแล้วก็ดูตรงโซน Key Level ช่วงนั้นว่ามีในส่วนขององค์ประกอบ Order Block แล้วก็ FVG อยู่ด้วยหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่ามีทั้ง2 อย่างนี้นะฮะก็จะช่วยให้โซนนั้นมีความแข็งแรงแล้วก็มีโอกาสเด้งกลับตัวได้สูงถึง 80% เลยทีเดียวโดยทั้ง2สเต็ปที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับหัวใจหลักสำคัญเลยนะคือเราต้องหาโครงสร้างเทรนให้เจอโดยจะใช้ซิกแซกเป็นตัวพระเอกในการมองหาสวิงของกราฟล่าสุดนั่นเองนะครับและสิ่งสำคัญเลยที่อยากจะบอกเพื่อนๆไม่มีเทคนิคเซตอัพไหนที่สามารถชนะตลาดได้ 100% ดังนั้นเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่ดูคลิปนี้จบต้องลองนำไปแบ็กเทสกันก่อนนะฮะโอเคสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับถ้าดูมาถึงตอนนี้นะแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้แล้วนะครับซึ่งในส่วนของ Olimtrade นะครับก็จะมีบัญชีทดลองหรือว่าบัญชีเดโมให้ได้ลองเทรดนะก็คือ $10,000 แบบฟรีๆเลยก็สามารถใช้ตรงนี้ฝึกฝนให้เข้าใจมั่นใจก่อนที่จะเติมเงินจริงก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมได้มีกลุ่มแจ้งเตือน Signal Alert เอาไว้ให้สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ทุกคนก็มีทั้งคู่เงินทองคำและคริปโตถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสแกน QR Code ผ่าน Line Official บนหน้าจอตรงนี้ได้เลยซึ่งกลุ่มนี้ก็มีมูลค่านะครับผมก็ตั้งใจสร้างขึ้นมาโดยจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดโดยเฉพาะให้สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่ติดตามและอยากลองเทรดด้วยรูปแบบเทคนิคนี้จริงๆได้เข้ากันแบบฟรีไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มเติมขอแค่ทำตามกฎกติกาเงื่อนไขเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตรงไหนหรือว่ามีคำถามที่ไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะครับก็สามารถพิมพ์สอบถามกันเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านแล้วก็จะตอบให้นั่นเองแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ